เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ก็แปรงใส่เครื่องเฟืองนะครับเสร็จเรียบร้อยทางนั้นก็ปกติล็อกนี้มันก็ใส่ล็อกได้ครับป๋าไม่ต้องไปทำอะไรมากไม่ต้องไปหาเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเจอแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับนอกนั้นก็ปกติ